การสร้างวงกลมแบบ two point และ three point ใน AutoCAD ใน AutoCAD นั้นปกติเมื่อเราต้องการสร้างวงกลมเราจะต้องเข้าสู่คำสั่งวงกลมแล้วจึงคลิกเพื่อกำหนดจุดศูนย์กลางหลังจากนั้นจึงกำหนดค่ารัศมีนะครับอย่างเช่นกรณีนี้เรารู้ว่ารัศมีเท่าไหร่เช่น2หน่วยก็พิมพ์2และ Enter แต่ในบางครั้งอย่างเช่นการสร้างวงกลมในตำแหน่งนี้นะครับซึ่งเราต้องการสร้างวงกลมให้สัมผัสกับปลายเส้นทางด้านซ้ายและสัมผัสกับปลายเส้นทางด้านขวาตรงนี้เราจะต้องหาจุดศูนย์กลางแล้วต้องหารัศมีขึ้นมาเราจึงจะสร้างวงกลมได้แต่ว่า AutoCAD นั้นได้มีคำสั่งในการสร้างวงกลมเป็นคำสั่งพิเศษนะครับหรือว่าเป็นตัวช่วยให้เรานั่นเองซึ่งวิธีการใช้ก็คือจะใช้หลักการของการกำหนดจุด2จุดทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเป็นการสร้างวงกลมขึ้นมาแทนการกำหนดจุดศูนย์กลางและกำหนดรัศมีนะครับวิธีการใช้ก็คือคลิกที่คำสั่ง Circle นะฮะหลังจากนั้นในขั้นตอนของการกำหนด Center Point ตรงนี้ไม่ต้องกำหนดนะครับให้คลิกขวาแล้วเลือกไปที่รายการเมนูย่อยที่เขียนว่า 2p ตรงนี้นะครับก็คือ two point นะฮะเราคลิกไปที่ 2p หลังจากนั้นโปรแกรมจะให้คลิกจุดเริ่มก็คือขอบคลิกลงไปในตำแหน่งที่1แล้วคลิกลงไปในตำแหน่งที่2ก็จะสามารถสร้างวงกลมขึ้นมาได้โดยไม่ต้องกำหนดจุดศูนย์กลางและรัศมีนะครับเช่นเดียวกันกับบริเวณนี้ถ้าหากว่าต้องการสร้างวงกลมโดยให้ขอบของวงกลมด้านซ้ายสัมผัสกับเส้นทางด้านนี้ของสี่เหลี่ยมและเส้นในส่วนนี้ของสี่เหลี่ยมก็เข้าคำสั่ง Circle เลื่อนเมาส์ออกมาคลิกขวา two point นะครับแล้วคลิกที่เส้นขอบนะครับตรงนี้เราอาจจะต้องไปตั้งค่า Object Snap ก่อนนะฮะให้มีการใช้ Midpoint แล้วจึงคลิก Midpoint บริเวณนี้และ Midpoint บริเวณนี้นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะสร้างวงกลมขึ้นมาได้เช่นเดียวกันกับตำแหน่งของสามเหลี่ยมถ้าหากว่าเรามีโจทย์ที่จะต้องสร้างวงกลมให้สัมผัสกับขอบทั้ง3ด้านของสามเหลี่ยมอันนี้นะครับเราจะต้องหาจุดศูนย์กลางแล้วก็หารัศมีซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นโปรแกรม AutoCAD ก็ได้มีตัวช่วยนะฮะก็คือเข้าคำสั่ง Circle แล้วคลิกขวาเลือกไปที่ three point หรือว่า 3p 3 point ก็จะเป็นการสร้างวงกลมโดยการกำหนดจุด3จุดแล้วจะเกิดวงกลมขึ้นมาจุดที่1ก็ให้คลิกที่ midpoint ของขอบทางด้านนี้จุดที่2ก็จะเป็น midpoint ทางด้านนี้จุดที่3ก็จะเป็น midpoint ทางด้านนี้เราจะพบว่าจะเกิดเป็นวงกลมขึ้นมานะครับเช่นเดียวกันกับโจทย์บริเวณนี้เราต้องการสร้างวงกลมให้สัมผัสกับจุด3จุดนี้พอดีโดยไม่รู้ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหนและไม่รู้ว่ารัศมีเป็นเท่าไหร่ง่ายๆก็เข้าสู่นะครับคำสั่งในการสร้างซึ่งคำสั่งในการสร้างจริงๆแล้วไม่ต้องเข้าคำสั่งแบบเมื่อสักครู่ก็ได้สามารถคลิกที่สัญลักษณ์ลูกศรลงมาบริเวณนี้แล้วก็เลือกไปที่ three point นะครับเราคลิกไปที่ three point เป็นการสร้างวงกลมจากการคลิกจุด3จุดก็สามารถคลิกได้เป็นจุดที่1จุดที่2และจุดที่3นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถสร้างวงกลมได้จากโจทย์ที่แตกต่างกันออกไปซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องสร้างจากการใช้การกำหนดจุดศูนย์กลางไปยังการกำหนดรัศมีอย่างเดียวก็ยังสามารถใช้วิธีอื่นๆเช่นการใช้วงกลมแบบ two point ก็คือกำหนดจุด2จุดและ three point กำหนดจุด3จุดเพื่อให้เกิดวงกลมขึ้นมานะครับ